พ่อไปนับบอลซ่อนบอลไปซ่อนที่รูไหมสิบอลซ่อนตรงนี้เร็วๆนี่อย่ามาตรงนี้นี่เอาถมมานี่เอาถมมีได้ไหมนะบอลถมมีไปน้ำออกมีออกพ่อนับเสร็จแล้วเร็วๆเหยียบน้องซะเอาให้พ่อหามาเอ้ยบอกฮอดมองบาดนี่บอกฮอดมองโอ้ยไปนับเลยไม่ได้ยินเลยนับอ่ะเกือพ่อเอาไว้ลึกขุดสุดท้ายพ่อก็ต้องขุดเองเอาหาเจอไหมเนาะเอาสงสัยมันเดินลงทะเลแล้วมั้งอยากเล่นนะ